O mighty Anubis, guide of souls หากคุณคิดว่าพุทธพาณิชย์หรืออุตสาหกรรมแห่งศรัทธาในไทยยุคปัจจุบันนั้นยิ่งใหญ่แล้วคุณอาจจะต้องคิดใหม่เพราะวันนี้เรากำลังจะย้อนเวลากลับไปหลายพันปีสู่ต้นกำเนิดของอภิมหาโปรเจกต์อุตสาหกรรมแห่งศรัทธาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกที่ซึ่งไม่ใช่พระเครื่องหรือวัตถุมงคลแต่เป็นมัมมี่และไม่ใช่แค่มัมมี่คนแต่เป็นมัมมี่ของสัตว์นับ70ล้านชีวิตใช่แล้วครับคุณฟังจำนวนไม่ผิดมีมากถึง70ล้านตัวนักโบราณคดีได้ขุดค้นพบสุสานใต้ดินหรือคาตาโคมทั่วอียิปต์ที่ไม่ได้บรรจุร่างของฟาโรห์หรือราชวงศ์แต่กลับอัดแน่นจนแทบไม่มีที่เดินด้วยร่างมัมมี่ของแมวสุนัขนกไอบิสจระเข้ไปจนถึงลิงบาบูนมันคือภาพสุดตะลึงที่บ่งบอกถึงพลังศรัทธาอันสุดขั้วของชาวอียิปต์โบราณแต่มันก็เป็นเพียงแค่ฉากหน้าของความจริงที่ซับซ้อนและดำมืดยิ่งกว่าการที่ชาวอียิปต์ทำแบบนี้เพื่อเป็นการสื่อสารกับเทพเจ้าตามความเชื่อของพวกเขาเทพเจ้าแต่ละองค์จะมีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนเช่นเทพีบัสเตดมีตัวแทนเป็นแมวเทพทอตเทพแห่งปัญญามีตัวแทนเป็นนกไอบิสและลิงบาบูนเทพโซเบกก็คือจระเข้เมื่อชาวบ้านธรรมดาต้องการจะส่งคำอธิษฐานคำขอพรหรือคำขอขอบคุณไปให้เทพเจ้าพวกเขาเชื่อว่าสามารถทำผ่านตัวกลางได้ดังที่ศาสตราจารย์ซาลิมาอิกรัมผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของโลกด้านนี้ได้ชี้ไว้ในงานวิจัยระดับคัมภีร์ของเธอว่าศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งคือเมืองบูบาสติสที่ซึ่งผู้คนนับแสนนับล้านจะเดินทางมาเพื่อบูชาเทพีบัสเตดผ่านมัมมี่แมวหรือที่ทูน่าเอลเกเบลที่อุทิศให้กับเทพทอตผ่านมัมมี่นกไอบิสนับล้านการซื้อมัมมี่สัตว์ไปถวายก็เปรียบเสมือนการส่งอีเมลหรือจดหมายด่วนไปยังสวงสวรรค์และเมื่อมีคนต้องการส่งจดหมาย70ล้านฉบับธุรกิจไปรษณีย์แห่งศรัทธาก็ถือกำเนิดขึ้นเมื่อความต้องการมัมมี่สัตว์พุ่งสูงจนถึงขีดสุดมันจึงไม่ใช่เรื่องของการรอจับสัตว์จรจัดอีกต่อไปแต่มันคืออุตสาหกรรมเต็มรูปแบบสเกลของมันใหญ่โตจนน่าเหลือเชื่องานวิจัยของพอล นิโคสันที่เจาะลึกการขุดค้น The Catacombs of Anubis หรือสุสานมัมมี่สุนัขขนาดมหึมาที่ซักคาราได้ประเมินว่าอาจมีมัมมี่สุนัขและสัตว์ในวงสุนัขถึง8ล้านตัวในแหล่งเดียวตัวเลขนี้ทำให้เราเห็นภาพของอภิมหาโปรเจกต์ที่ต้องมีการจัดการอย่างเป็นระบบเหล่านักบวชได้ก่อตั้งฟาร์มเพาะพันธุ์ขนาดมหึมาขึ้นมาติดกับวิหารพวกเขาเพาะพันธุ์สัตว์นับล้านชีวิตเพื่อป้อนเข้าสู่สายพานการผลิตมรณะโดยเฉพาะและจากผลการวิเคราะห์ซากสัตว์มันคือภาพที่โหดร้ายกว่าที่เราคิดงานวิจัยของเขาพบว่าสัตว์ที่ถูกนำมาทำมัมมี่มีทุกช่วงวัยตั้งแต่ตัวอ่อนในครรภ์ไปจนถึงหมาแก่แต่ที่น่าตกใจคือ75% ของสุนัขเหล่านี้ตายตั้งแต่ยังเป็นลูกสุนัขหรือมีอายุไม่เกิน 7-8 เดือนด้วยซ้ำนี่ไม่ใช่บ้านพักสัตว์ชราแต่คือฟาร์มที่เร่งการผลิตโดยการนำลูกสุนัขทั้งครอกไปสังเวยให้กับเทพเจ้าแล้วสินค้าที่มีให้เลือกมีอะไรบ้างจากการวิเคราะห์โครงกระดูกพบว่ามีสุนัขหลากหลายสายพันธุ์หรือประเภทตามความเข้าใจยุคนั้นให้เลือกสรรราวกับเป็นรายการสินค้าแห่งศรัทธาเช่นประเภทเทเซมสุนัขนักล่ารูปร่างเพรียวหูตั้งหางม้วนซึ่งเป็นหนึ่งในประเภทที่เก่าแก่ที่สุดของอียิปต์ประเภทเกรย์ฮาวด์สุนัขนักล่าร่างบางหูตั้งหางดาบประเภทซาลูกิสุนัขนักล่าที่คล้ายเกรย์ฮาวด์แต่มีใบหน้ากว้างกว่าและหูตกประเภทสุนัขพาริอาสุนัขบ้านหัวกว้างหูตั้งซึ่งเป็นประเภทที่พบเห็นได้ทั่วไปประเภทมาสติฟสุนัขพันธุ์ใหญ่รูปร่างกำยำแข็งแรงและสุนัขขนาดเล็กสุนัขขาสั้นคล้ายคอกี้ในปัจจุบันบริเวณหน้าวิหารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเช่นที่เมืองซักคาราไม่ต่างอะไรจากตลาดนัดขนาดใหญ่มีแผงขายมัมมี่สัตว์ให้ผู้แสวงบุญได้เลือกซื้อมีหลายเกรดหลายราคาตั้งแต่เกรดพรีเมียมที่พันผ้าอย่างสวยงามไปจนถึงเกรด B สำหรับคนงบน้อยมันคือระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริง
เรื่องราวควรจะจบลงอย่างสวยงามด้วยภาพแห่งพลังศรัทธาแต่นักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่สงสัยพวกเขาทำได้อย่างไรถึง70 ล้านตัวคำตอบถูกเปิดโปงเมื่อมีการนำมัมมี่สัตว์เหล่านี้เข้าเครื่องเอ็กซเรย์และ CT สแกนและผลลัพธ์ที่ได้ก็ช็อกโลกโบราณคดีพวกเขาพบว่ามัมมี่สัตว์จำนวนมหาศาลหรือกว่า1 ใน 3เป็นของเก๊เกรด A ของแท้แต่ไม่สมบูรณ์มัมมี่บางห่อมีสัตว์อยู่ข้างในจริงแต่มีแค่ชิ้นส่วนเช่นมีแค่หัวกะโหลกแมวขานกหรือกระดูกสันหลังจระเข้ส่วนที่เหลือยัดไส้ด้วยเศษผ้าหรือโคลนเพื่อเพิ่มปริมาตรเกรด B ของปลอมแบบสิ้นเชิงที่น่าตกใจกว่าคือมัมมี่จำนวนมากที่ถูกห่ออย่างสวยงามแต่ข้างในว่างเปล่าไม่มีกระดูกสัตว์แม้แต่ชิ้นเดียวมีเพียงเศษโคลนกกหรือเศษเครื่องปั้นดินเผาที่ถูกปั้นให้มีลักษณะคล้ายตัวสัตว์เท่านั้นนี่คือการค้นพบการต้มตุ๋นครั้งประวัติศาสตร์แต่ในสุสานแห่งอนูบิสนี้ไม่ใช่มีแค่สุนัขเท่านั้นจากการสำรวจพบว่าสุสานแห่งนี้เป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าแห่งความตายที่มีสัตว์หลากหลายชนิดปะปนอยู่กับมัมมี่สุนัขอีกนับไม่ถ้วนเช่นแมวพบกระดูกแมวมากถึง 5% ของตัวอย่างทั้งหมดมีทั้งแมวบ้านและแมวป่าอียิปต์ซึ่งน่าแปลกใจเพราะวิหารของเทพีแมวบาสเตดก็อยู่ใกล้ๆกันแสดงว่าแมวเองก็เป็นที่ต้องการในฐานะเครื่องบูชาต่างเทพได้เช่นกันสุนัขจิ้งจอกแน่นอนว่านี่คือเครื่องบูชาเกรดพรีเมียมเพราะมันคือภาพลักษณ์ของเทพอนูบิสโดยตรงและที่น่าทึ่งคืองานวิจัยยุคใหม่ชี้ว่าอียิปต์ไม่มีสุนัขจิ้งจอกทองอย่างที่เคยเข้าใจแต่สัตว์ที่เรียกว่าอียิปเทียนชาเข้าแท้จริงแล้วคือหมาป่าสายพันธุ์แอฟริกันหรือ African Wolf Canis Antas บางทีชาวกรีกโบราณที่เรียกเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งอนูบิสว่าไลโคโพลิสหรือเมืองแห่งหมาป่าอาจจะเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าเราในปัจจุบันเสียอีกพบกระดูกพังพร2 ตัวซึ่งแปลกมากเพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอนูบิสโดยตรงมีทฤษฎีว่ามันอาจถูกห่อให้ดูคล้ายสุนัขเพื่อหลอกขายหรืออาจเป็นสัตว์ที่ตายในเขตศักดิ์สิทธิ์แล้วนักบวชนำมาทำมัมมี่ให้เหยี่ยวมีการค้นพบมัมมี่เหยี่ยว2 ตัวที่ถูกห่ออย่างสวยงามปะปนอยู่กับมัมมี่สุนัขซึ่งเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากมากอาจเป็นเครื่องบูชาที่หลงมาจากสุสานเหยี่ยวที่อยู่ใกล้ๆหรืออาจเป็นของถวายจากนักบวชที่รับใช้หลายวิหารก็เป็นได้คำถามสุดท้ายคือทำไมนักบวชผู้รับใช้เทพเจ้าถึงทำแบบนี้ทฤษฎีที่ 1 ความโลภล้วนๆนี่คือคำตอบที่ง่ายที่สุดคือการคอร์รัปชันนักบวชต้องการทำกำไรสูงสุดจึงลดต้นทุนด้วยการสร้างของปลอมขายทฤษฎีที่ 2 ความจำเป็นทางอุปทานหรือ Demand Exceeds Supply อีกมุมหนึ่งที่น่าขบคิดเมื่อเราเห็นตัวเลขประเมินมัมมี่สุนัข8 ล้านตัวจากแหล่งเดียวที่ซักคาราตามงานของนิโคสันมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมซัพพลายสัตว์จริงๆจะขาดแคลนพลังศรัทธาของผู้คนมันอาจมีมากเกินไปจนฟาร์มเพาะพันธุ์ไม่สามารถผลิตของจริงได้ทันนักบวชจึงอาจต้องสร้างตัวแทนเชิงสัญลักษณ์ขึ้นมาแทนทฤษฎีที่ 3 ผู้ซื้ออาจจะไม่แคร์หรือบางทีชาวอียิปต์โบราณอาจจะไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นพวกเขาอาจจะรู้ว่าข้างในอาจไม่มีอะไรแต่สำหรับพวกเขาแล้วสิ่งสำคัญที่สุดอาจไม่ใช่วัตถุแต่คือเจตนาและสัญลักษณ์เรื่องราวของมัมมี่สัตว์70 ล้านตัวจึงไม่ใช่แค่เรื่องแปลกทางโบราณคดีแต่มันคือภาพสะท้อนของมนุษย์ที่ซับซ้อนมันแสดงให้เห็นถึงพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่สามารถสร้างอุตสาหกรรมขนาดมหึมาและในขณะเดียวกันก็เปิดโปงด้านมืดของกลไกตลาดที่ความต้องการมาพร้อมกับโอกาสในการแสวงหาผลประโยชน์มีหลักฐานเป็นบันทึกโบราณที่ไม่ได้เล่าศรัทธาที่ใสซื่อแต่เพียงอย่างเดียวแต่กำลังบอกเล่าเรื่องราวของระบบเศรษฐกิจและสังคมขนาดใหญ่ที่กำลังดิ้นรนภายใต้ความสำเร็จของตัวเองอย่างน่าทึ่งหลักฐานเหล่านี้เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ที่เมื่อนำมาต่อกันแล้วได้เผยให้เห็นภาพที่ซับซ้อนหลายมิติซึ่งแท้จริงแล้วมันคืออุตสาหกรรมไม่ใช่แค่พิธีกรรมบันทึกโบราณเหล่านี้ไม่ได้พูดถึงแค่การบูชาสัตว์แต่พูดถึงกลไกทั้งระบบอย่างชัดเจน
หลักฐานที่สำคัญที่สุดคือบันทึกของฮอซึ่งไม่ใช้คัมภีร์ศาสนา แต่เป็นเหมือนรายงานปัญหาภายในองค์กรของนักบวชคนหนึ่งชื่อฮอเขาไม่ได้เขียนถึงความศักดิ์สิทธิ์แต่เขียนร้องเรียนถึงการทุจริตที่นักบวชด้วยกันนำมัมมี่นกไอบิสหลายตัวยัดใส่ในไหเดียวเพื่อลดต้นทุนนอกจากนี้บันทึกยังพูดถึงการจัดเก็บมัมมี่ในบ้านแห่งการรอคอยเพื่อรอพิธีฝังประจำปีสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการจัดการโลจิสติกและสต็อกสินค้าอย่างเป็นระบบบันทึกจากคอมออมโบเป็นเหมือนใบสั่งซื้อที่ระบุความต้องการนกหลายร้อยตัวต่อเดือนสิ่งนี้ตอกย้ำว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของปัจเจกบุคคลแต่เป็นอุตสาหกรรมที่ต้องมีการจัดหาวัตถุดิบหรือซัพพลายเพื่อตอบสนองความต้องการหรือดีมานด์ของตลาดผู้แสวงบุญบันทึกต่างๆเช่นบันทึกคำถามเทพพยากรณ์หรือบันทึกของสมาคมผู้บูชาเทพที่สมาชิกต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อเข้าร่วมพิธีฝังสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แสดงให้เห็นว่าคนทุกระดับชั้นมีส่วนร่วมในวัฒนธรรมนี้จริงความศรัทธาของมวลชนได้สร้างตลาดขนาดใหญ่ขึ้นมาซึ่งเปิดโอกาสให้เกิดการจ้างงานและธุรกิจต่อเนื่องมหาศาลตั้งแต่ผู้เพาะพันธุ์สัตว์คนทำมัมมี่ช่างปั้นไหไปจนถึงนักบวชผู้ประกอบพิธีบันทึกของนักเขียนคลาสสิกอย่างเฮโรโดตัสและจูเวนัลก็ยืนยันว่าธรรมเนียมนี้โด่งดังจนเป็นที่รู้จักและกล่าวขานไปทั่วโลกโบราณดังนั้นบันทึกของฮอเปิดโปงการทุจริตในเชิงกระบวนการและการค้าอย่างชัดเจนคือการลดสเปคเพื่อทำกำไรซึ่งเป็นปัญหาคอร์รัปชันที่เราคุ้นเคยกันดีในปัจจุบันแต่ไม่มีบันทึกโบราณชิ้นไหนเลยที่กล่าวถึงมัมมี่ปลอมหรือมัมมี่ที่ข้างในเป็นแค่โคลนกับกิ่งไม้การค้นพบนี้มาจากวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ล้วนๆความเงียบของบันทึกโบราณในประเด็นนี้อาจตีความได้หลายอย่างเช่นนักบวชผู้ทำของปลอมอาจเก็บมันเป็นความลับสุดยอดหรือผู้ซื้อในยุคนั้นอาจไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ข้างในจริงๆพวกเขาอาจมองว่าห่อมัมมี่เป็นเพียงสัญลักษณ์ของเครื่องบูชาและเจตนาในการถวายนั้นสำคัญกว่าก็เป็นได้หลักฐานทางบันทึกโบราณได้ยืนยันว่านี่คืออุตสาหกรรมขนาดมหึมาที่มีผู้เล่นหลากหลายมีดีมานด์มหาศาลและมีปัญหาคอร์รัปชันในเชิงธุรกิจเกิดขึ้นจริงดังที่ห่อได้พยายามเปิดโปงไว้แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่ว่าให้เราสงสัยว่าตกลงแล้วการหลอกลวงที่แท้จริงในสายตาคนยุคนั้นคืออะไรกันแน่ระหว่างการทำผิดขั้นตอนกับการขายของปลอมซึ่งเป็นปริศนาที่วิทยาศาสตร์ได้เข้ามาช่วยตอบในที่สุดโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ